สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับมิล่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมิล่าไม่ได้มาแต่งหน้านะคะมิล่ามารีวิวมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะคือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสาวเกาหลีเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นมาม่าที่แบบที่มันเผ็ดมากๆมันถูกเป็นชาเลนจ์ที่แบบแข่งกันกินอยู่ในช่วงหนึ่งนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยบริษัททำมาม่าบริษัทนั้นนะคะเขาออกเป็น limited edition เผ็ดกว่าเดิมคูณ2เท่านะคะก็คือตัวนี้เองซองแดงแบบนี้นะคะเผ็ด2เท่านะคะมันเขียนว่าแบบเป็นมาม่านิวเคลียร์คือมันเพิ่งขายน่าขายของปีนี้ก็น่าจะแบบว่าตอนมกราน่าจะเดือนเดียวขายได้เดือนเดียวแล้วค่ะแล้วเวลาก็เลยสั่งออนไลน์มาทั้งหมด5ซองแต่ว่าอันนี้เป็นซองแรกคือยังไม่เคยลองเคยเห็นแต่แบบคลิปคนเกาหลีที่แบบลองแล้วจะเป็นจะตายกันเวลาก็แบบเอาอยากลองมากๆแล้วก็อยากให้คนไทยได้ดูว่ามันมีสิ่งนี้อยู่บนโลกนะคะตัวนี้เขาจะเขียนอยู่ตรงมุมตรงนี้ด้วยว่าเป็น limited edition ของปีนี้นะคะ2017แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีคำเตือนที่น่ากลัวมากเขียนเอาไว้ว่าห้ามทานตอนท้องว่างเด็ดขาดนะคะแล้วก็คนท้องผู้สูงอายุห้ามทานนะคะเพราะว่ามันเผ็ดทำลายล้างมากแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีชาร์ตความเผ็ดให้ดูนะคะซึ่งชาร์ตนี้จะบอกเลเวลของความเผ็ด ชูSHU เนี่ยนะคะมันเป็นหน่วยของความเผ็ดเราจะเห็นว่ามันเป็นพีระมิดที่มี4ช่องใช่ไหมคะซึ่ง4ช่องนี้ก็คือเขาบอกระบุความเผ็ดของผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้ที่มีนะคะซึ่งช่องล่างสุดเนี่ยสีเหลืองก็คือชีสนะคะจะเป็นรสชีสความเผ็ดอยู่ที่เลเวล1นะคะอยู่ที่ 2,323 SHU นะคะอันนี้ก็คือน้องว่าเป็นความเผ็ดแบบเบๆเขาบอกว่าน้อยอย่างนี้แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะปุยทักพกกึมยอนเป็นความเผ็ดเลเวล2อันนี้คือไอ้ซองดำปกตินะคะเลเวล2 4,404 SHU นะคะหน่วย หน่วยโอเคแล้วก็เลเวล3นะคะก็คือเป็นคล้ายๆซองดำแต่อันนั้นเป็นเวอร์ชั่นแบบมีซุปปกติซองดำจะเป็นแบบแห้งใช่ไหมเป็นมาม่าแห้งแล้วก็จะมีแบบเวอร์ชั่นซุปความเผ็ดอยู่ที่ 4,705 SHU และตัวนี้นะคะนิวเคลียร์ของเราความเผ็ดอยู่ที่ 8,706 SHU ซึ่งอยู่ในเลเวล4นะคะคือแบบเอาให้ตายกันไปข้างวิธีทำนะคะก็คือต้มเส้นปกติเลยนะคะแล้วก็เอาน้ำออกแล้วก็ให้เหลือน้ำอยู่ในหม้อแบบประมาณ8ช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นใส่ซอสสีแดงเขาจะมีซอสสีแดงให้ใส่ซอสสีแดงลงไปแล้วก็ต้มต่ออีกประมาณ5 นาทีแล้วไอตัวซอสสีแดงที่มันผสมกับน้ำเนี่ยจากที่มันเป็นซุปมันก็จะข้นขึ้นมานะคะหลังจากนั้นก็ใส่ซีซนิ่งข้างบนก็คือมันจะเป็นพวกงาพวกสาหร่ายโอเคแล้วก็พร้อมรับประทานพร้อมระเบิดลงนะคะนี่แบบกลัวมากจริงๆว่าแบบกินแล้วจะตายไหมเราก็เลยมีตัวช่วยนะคะอันดับแรกทิชชู่คือน้ำตาฉันต้องพังแน่ๆต่อมน้ำตาไหลแน่นอนนะคะแล้วก็น้ำ1 ขวดใหญ่นะคะนม1 ขวดแล้วก็น้ำส้มอีก1 ขวดใหญ่นะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายน่าจะช่วยได้คือขนมปังคืออันนี้พวกนี้มันต้องเตรียมมาแบบเอาชีวิตให้รอดพยายามที่จะมีชีวิตรอดกลับไปหลังจากที่ชิมอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะเริ่มเตรียมตัวก่อนขอลินน้ำส้มลินนมอะไรใส่แก้วให้เรียบร้อยก่อนนะคะส่วนน้ำเราจะไม่เทใส่แก้วเพราะคิดว่ายกขวดนะคะแล้วก็พระเอกของเราใส่หม้อเลยนะคะสีแบบแกสีมันแดงมากใครที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นติดต่อมิล่าไม่ได้หรือมิล่าหายตัวไปได้โปรดบอกครอบครัวมิล่าด้วยว่ามิล่ารักทุกคนเอาศพกลับประเทศไทยด้วยเรามาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่ากลิ่นเราจะบอกว่ากลิ่นเหมือนไม่เผ็ดอุ้ยแป๊บนึงร้อนถึงหัวเลย
ลิ้นอะสั่นเลย เผ็ดกว่าตัวเก่านะคำแรกน้ำตาก็ไหลแล้วเพราะมันวิงกินแล้วแบบวิงมือสั่นลิ้นสั่นชาแบบโอ๊ยเหมือนฝันอยู่เลยไม่ไหวจริงๆกินไม่หมดกินไปได้แบบไม่ไหวอะจริงไม่ไหวไม่ได้ไม่ซื้อคนลุกแบบไปทั้งตัวจริงๆแบบมันจะทำออกมาทำไมคือมิล่าไม่รู้ว่ามันจะมีขายจนถึงปีหน้าหรือเปล่าเพราะมันเขียนว่ามันเป็น limited edition ของปีนี้2017แต่ถ้าจะทำขายแค่ปีนี้ก็เข้าใจเหตุผลว่าหลังจากนั้นมันจะไม่มีใครซื้อมากินอีกแล้วมันไม่รู้เรื่องไปทำไมเลยมันแบบมันวิ้งขนลุกไปทั้งตัวตอนนี้ขาที่ขนลุกแบบแล้วก็แบบว่าพูดไม่ชัดพูดไม่รู้เรื่องแล้วมันแบบมันแสบไปถึงข้างในแบบเหงือกข้างในตรงนี้เลยอะไม่มีแรงแม้แต่จะคีบเส้นสั่นโอเคค่ะหลังจากที่ผ่านไปสักพักหนึ่งเริ่มพอที่จะพูดรู้เรื่องบ้างนะคะเริ่มมีแรงกลับมาแต่ว่ายังมีความแบบแสบมุมปากเจออะไรอย่างนี้หน่อยถ้านี่หน่อยกะเหลี่ยงแล้วเรานิดหน่อยนะคะคือตอนนี้ลิ้นมันยังทำงานได้ไม่ดีนะคะแต่ว่าโอเครีวิวสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะใครทานเผ็ดไม่ได้เป็นแบบแนวกินรสจัดไม่ถนัดข้ามไปเลยมันฆ่าคุณได้นะคำแรกมารสชาติมันจะยังแบบชามันจะยังรู้สึกแบบเฮ้ยก็ไม่เผ็ดนี่พูดยังไม่ทันจบประโยคเท่านั้นเลยจ้ะเหมือนแบบเหมือนรถไฟวิ่งชนหัวแบบโอ้ my god คือแบบไม่รู้จะดิ้นไปทางไหนกินนมกินน้ำส้มกินอะไรเข้าไปแล้วก็ช่วยไม่ได้นะคะจนต้องแบบจะต้องกินขนมปังช่วยเอาเป็นว่าจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าความเผ็ดมันทำให้ลิ้นชาจริงนะคะเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใครยังไม่กดเดี๋ยวนี้เลยค่ะกดนะคะ please กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะอยากจะให้มิล่ามารีวิวอะไรหรือว่าอยากดูคลิปแต่งหน้าคลิปนู่นนี่นั่นอะไรในเกาหลีหรือว่าในอะไรพิเศษขอเข้ามาได้เลยนะคะมิล่าจะทำให้อีกแน่นอนนะจ๊ะเป็นว่าตอนนี้มิล่าขอตัวไปหาหมอมาปวดท้องมากไปแล้วนะคะบ๊ายบายไม่ไปเท่าไหร่ต่อได้